ดกันทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาย้ายตู้ปลาอันนี้คือชื่อว่ามันตัวนี้มีชื่อว่าไวเงินนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้มาทำความรู้จักกับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะและอันนี้นะคะก็คือใบเงินของเรานะคะอันนี้เป็นปลากัดนะคะทุกคนเห็นไหมออกมามองกล้องหน่อยสิลูกเลื่อยโชว์ลวดลายนิดนึงเลี้ยงใบเงินด้วยตู้เล็กขนาดนี้มาเป็นเวลาแบบหลายเดือนแล้วเนาะเราก็เลยจะแบบซื้อตู้อีกทำไมเนาะซื้อตู้ใหญ่มาให้ใบเงินนะคะและที่สำคัญค่ะเรามีใบทองค่ะมีชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาใบทองเนี่ยมาเป็นเพื่อนกับใบเงินนะคะนี่แล้วเราก็ซื้อของเล่นมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะมาจัดตู้ปลากันนะคะเดี๋ยวเราไปร้านก่อนคือจริงๆปลากัดอ่ะมันอยู่ในน้ำปลากัดนี่เป็นน้ำอะไรอ่ะที่แบบน้ำธรรมดาทั่วไปไม่เอาแบบต้นกำเนิดมันดิอยู่ตามคลองอ๋อเหรอใช่เราต้องล้างก่อนนะคะทุกคนเฮ้ยทำไมฝุ่นมันกระจุยกระจายจิ๋วปกติแหละคือเดิมทีอ่ะเห็นปะว่ามันอยู่แบบอย่างเงี้ยมันน่าสงสารมากเลยนะมันอยู่แบบนี้มาเป็นเดือนอ่ะมันคงเหงาอ่ะเราก็เลยนี่ค่ะจัดบ้านให้ใหม่เลยนะคะซื้อต้นจริงมาด้วยนะคนดูเห็นสนใจเราจะย้ายบ้านให้กับอันนี้อะไรนะใบเงินนะคะเฮ้ยยังมือล้วงเข้าไปเลยใช่ปะเฮ้ยที่รักคนกลัวแม่เหรอลูกเฮ้ยที่รักกลัวมันตายมากเลยอะเมื่อกี้ฮัลโหลใบเงินใบเงินมามองกล้องหน่อยลูกคิดถึงบ้านเก่าดูดิไว้อะไรอยู่ตกใจไหมเฮ้ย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 จริงต้นไม้มันเยอะไปหรอมันไม่ชอบแบบแน่นๆหรอผมว่าแบบเนี้ยคือมันไม่เหงานะฮัลโหลตื่นเต้นปะดูดิก็คือใหญ่เลยอันนี้นะคะเป็นอาหารที่เราซื้อมาใหม่ค่ะอันนี้เป็นโปรตีนสูงสำหรับปลากัดมันทำมาจากอะไรนะทำมาจากลูกน้ำแท้ๆเรามาให้อาหารกันดีกว่านะคะหิวไหมจ๊ะนี่มันมาจากลูกน้ำเลยนะนี่แหละกินให้หมดใบหูกวางมันช่วยเรื่องอะไรอะปรับน้ำแล้วก็รักษาแผลสวยๆเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะมาย้ายใบอะไรวะใบทองเออใบทองและนี่ก็คือใบทองของเรานะคะที่เราจะเอามาเป็นเพื่อนกับใบเงินค่ะเรากำลังทำบ้านให้ใบทองนะคะใบทองก็จะเป็นแบบสีชมพูฟุ้งฟริ้งเราไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวไหนตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเรียบร้อยมันขู่กันเว้ยๆมันจะกัดกันทุกคนใช่ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ปุ๊บมันกัดกันเลยเหรอใช่มันเป็นสัญชาตญาณใช่ไหมใช่ใบเงินลูกใบเงินหนูจะกัดเขาอย่างเดียวเลยนะลูกป้าเขาไม่สนใจหรอกนี่ครับสวยๆเฉยๆค่ะก็สำหรับการย้ายตู้ปลาวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าเพิ่งกัดกันนะดูใบเงินน่าทางจะเอาเรื่องอยู่นะคะเนี่ยสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย